มอเตอร์ไบค์ช็อปเชียงใหม่สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสัญญาณการขโมยนะคะใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อฟังก์ชันของสัญญาณการขโมยก็คือไม่ให้คนอื่นมายุ่งกับรถเรานั่นเองค่ะราคาก็490 บาทรวมส่งเชียงใหม่ติดตั้งฟรีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวกับรถ Honda CBR 500R กันค่ะนี่ฟังก์ชันปลดล็อกนะครับถ้ามีใครมาโดนรถเรามันจะร้อง2 ครั้งถ้าโดนถี่2 ครั้งมันจะร้องยาว490 บาทนะครับรวมส่งเชียงใหม่ติดตั้งฟรี